ปลายปีแบบนี้เนี่ยหลายๆท่านคงกำลังอยู่ในช่วงทบทวนผลงานของตัวเองในปีที่ผ่านมาแล้วก็กำลังวางแผนสำหรับปีหน้าที่กำลังจะมาถึงใช่ไหมคะวันนี้นัทก็เลยเลือกหยิบเนื้อหาจากหนังสือ Turning Pro ของ Steven Pressfield มาฝากทุกคนค่ะจะได้ปลุกพลังเตรียมพร้อมต้อนรับปีหน้าที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนะคะเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยเขียนสำหรับคนทำงานสร้างสรรค์แล้วก็ผู้ประกอบการค่ะสไตล์การเขียนก็จะพูดน้อยต่อยหนักแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะนัดอ่านไปก็แบบจี้ใจดำตัวเองแบบฉึกๆไปหลายจุดเลยล่ะค่ะคุณสตีเวนเพรสฟิลด์เสนอแนวคิดที่น่าสนใจเอาไว้อย่างนี้นะคะว่าการที่เราอ่ะมีชีวิตไม่ดีมีชีวิตที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยคนเราส่วนใหญ่ก็จะมองว่าฉันป่วยหรือไม่ก็ฉันคงผิดปกติแหละกับอีกวิธีหนึ่งก็จะคิดว่าฉันอ่ะบุญน้อยด้อยวาสนาไม่ได้โชคดีเหมือนใครเขานะคะแต่ว่าคุณสตีเวนเพรสฟิลด์ขอเสนอแนวคิดวิธีที่3เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณป่วยไม่ป่วยแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณมีบุญมีบาปมีกรรมมากน้อยแค่ไหนที่เรามีชีวิตอย่างที่เรามีทุกวันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่คิดและทำอย่างมืออาชีพมากพอนะคะเขาก็เลยขอเสนอแนวคิดของมือสมัครเล่นกับมืออาชีพค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจวันนี้น่าจะแบ่งเนื้อหาในการเล่าเป็น3ส่วนนะคะก็คือมือสมัครเล่นคิดยังไงมืออาชีพคิดยังไงแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นมือสมัครเล่นไปเป็นมืออาชีพได้ยังไงวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะบอกก่อนนะคะว่ามือสมัครเล่นน่ะเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายหรอกค่ะจริงๆออกจะค่อนไปในทางไร้เดียงสาแล้วก็มีความห้าวนะคะร้อนวิชาค่ะอยากรู้อยากลองนะคะอยากแสวงหาหนทางอันหลากหลายนะคะแต่ว่าหลายๆทีก็ค่อนไปในทางอ่อนต่อโลกค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือคนที่เป็นมือสมัครเล่นน่ะเขามีเจตนาดีนะ อยากทำอะไรดีๆ อยากสร้างอะไรดีๆ ออกมาให้โลกให้สังคมของเรานะคะคนเราทุกคนเนี่ยก็เกิดมาเป็นมือสมัครเล่นทั้งนั้นแหละค่ะคีย์เวิร์ด3คำของมือสมัครเล่นก็คือ shadow career addiction แล้วก็ fear มาดูกันทีละตัวค่ะ shadow career เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าอาชีพเงานะคะมันคือการที่เราเลือกไปทำงานอย่างอื่นแทนที่จะทำงานที่มันตรงกับเสียงเรียกร้องข้างในใจของเรานะคะเพราะว่างานพวกนั้นน่ะมันเสี่ยงน้อยกว่ามันปลอดภัยกว่าแล้วมันก็ทำให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับตัวเองค่ะเช่นคนที่เลือกเรียนวรรณกรรมเปรียบเทียบไปจนถึงระดับปริญญาเอกแทนที่จะนั่งลงแล้วก็เขียนนิยายเรื่องแรกของตัวเองนะคะ เช่นคนที่ใช้ชีวิตแบบนักดนตรีอะค่ะกินดื่มเที่ยวกลางคืนแล้วก็ปาร์ตีตลอดเวลาแทนที่จะหยิบเครื่องดนตรีขึ้นมาทำเพลงของตัวเองนะคะหรือว่าคนที่เลือกทำงานบริษัทนวัตกรรมดูแลโปรเจกต์ของคนอื่นเป็นอย่างดีแทนที่จะพัฒนานวัตกรรมของตัวเองออกมาให้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะบางคนถึงกับสามารถประสบความสำเร็จกับ shadow career ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าแล้วมันก็ง่ายกว่าการเผชิญหน้ากับเสียงเรียกร้องข้างในใจของตัวเองค่ะคีย์เวิร์ดที่2ที่นิยามความเป็นมือสมัครเล่นคือคำว่า addiction การเสพติดค่ะคำว่าเสพติดเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงแค่ติดเหล้าติดยาติดสารเสพติดนะคะแต่ว่าถ้าตามนิยามของ Steven Pressfield ก็คือว่ามือสมัครเล่นน่ะเสพติดดราม่าค่ะถ้าเรามองดูชีวิตของมือสมัครเล่นเนี่ยมันจะเป็นชีวิตที่มีสีสันเหมือนกับละครเลยนะคะแต่ว่าก็น่าเบื่อไปพร้อมๆกันค่ะ มีฉากรักฉากบู๊ฉากปะทะคารมฉากชีวิตร้าวรานแหลกสลายนะฉากเหตุการณ์ที่เราแบบตกเป็นเหยื่อค่ะแล้วพอเราทนไม่ได้กับความรู้สึกพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะเราก็จะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำให้เราออกไปจากความรู้สึกแบบนี้พาฉันหนีออกไปจากความรู้สึกแบบนี้ฉันจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับตัวเองแล้วฉันจะได้มีข้ออ้างให้ฉันน่ะไม่ต้องทำงาน นั่นก็เลยเป็นที่มาของการไปพึ่งพากับสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นการเสพติดรักครั้งใหม่เสพติดการกินเสพติดการช้อปปิ้งเสพติดความรุนแรงความเจ็บปวดการพนันสื่อบันเทิงติดมือถือติดการเรียนแต่ว่าไม่ยอมลงมือทำสักทีเป็นแบบนี้เรื่อยไปนะคะมือสมัครเล่นชีวิตเขาก็จะวนเป็นลูปอยู่แบบเนี้ยแล้วก็จะติดอยู่ในวังวนของการเสพติดดราม่าแบบนี้แหละค่ะ คำที่3ที่นิยามความเป็นมือสมัครเล่นก็คือคำว่าความกลัวค่ะมือสมัครเล่นมีความกลัวเยอะมากเลยไม่ว่าจะกลัวแตกต่างจากคนอื่นกลัวคนอื่นไม่ยอมรับกลัวถูกทอดทิ้งจากสังคมกลัวที่จะไม่ตัวของตัวเองกลัวทำผิดพลาดกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้กลัวที่จะยากจนนะคะก็เลยทำให้มือสมัครเล่นเป็นคนที่แคร์เสียงวิจารณ์ของคนอื่นมากๆเลยแล้วก็แสวงหาการยอมรับจากคนภายนอกแบบสุดๆเพราะว่าตัวเขาเองอะยอมรับตัวเองไม่ได้ค่ะ
มือสมัครเล่นก็เลยจะใช้การเสพติดเป็นวิธีการจัดการกับความกลัวของตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็กลัวที่จะเผชิญหน้ากับตัวเองนั่นเองมาฝั่งมืออาชีพกันบ้างนะคะในหนังสือ The Wall of Art เล่มก่อนหน้าของ Turning Pro เนี่ยคุณ Steven Pressfield ได้เขียนคุณสมบัติของคนที่เป็นมืออาชีพเอาไว้เยอะมากนะคะเป็นต้นว่ามืออาชีพเป็นมืออาชีพทุกวันทำงานเป็นลำดับขั้นตอนเผชิญหน้ากับความกลัวแบบไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นพวกทำอะไรทำจริงคือเล่นจริงเจ็บจริงแล้วก็ยังคงทำงานของตัวเองต่อไปนะคะรวมๆเขียนได้ทั้งหมด20ข้อในเล่ม Turning Pro เนี่ยคุณ Steven Pressfield เติมคุณสมบัติเพิ่มไปอีก5ข้อค่ะนั่นก็คือมืออาชีพมีความกล้าหาญมีสมาธิตอนทำงานมีความเมตตาต่อตนเองมืออาชีพอยู่กับปัจจุบันและมืออาชีพช่วยเหลือคนอื่นค่ะข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างมือสมัครเล่นกับมืออาชีพอยู่ที่วิธีการเข้าหาความคิดสร้างสรรค์และความกลัวค่ะในขณะที่มือสมัครเล่นเลือกที่จะติดอยู่ในวังวนของ Shadow Career กับการเสพติดมืออาชีพเขาเลือกที่จะใช้ร่างกายของตัวเองเป็นสื่อกลางผ่านการทำงานให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลผ่านร่างตัวเองออกมาแล้วเปลี่ยนจากนามธรรมที่จับต้องไม่ได้นั้นให้เสกออกมาให้กลายเป็นชิ้นงานค่ะคีย์เวิร์ด2คำของมืออาชีพคือคำว่า practice และ simplicity ค่ะ practice ก็คือการฝึกฝนมืออาชีพจะมองว่าการทำงานของเขาเป็นการฝึกฝนมันจะไม่ใช่แค่สิ่งที่แบบทำไปให้มันจบเป็นวันๆเป็นกิจวัตรประจำวันแค่นั้นแต่มืออาชีพเขาจะมองว่าการทำงานเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความทุ่มเทและตั้งใจเพราะว่ามันเชื่อมโยงตัวเขาไว้กับบางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเองแต่ว่ามันก็อยู่ภายในตัวเขาเองนั่นแหละแล้วคุณจะเรียกพลังเนี้ยว่าอะไรก็ได้เป็นพลังความคิดสร้างสรรค์เป็นมิวส์เป็นก็อดเป็นความรักเป็นยูนิเวอร์สเป็นความเป็นหนึ่งเดียวชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณอยากจะเรียกมืออาชีพเขาก็มีความกลัวไม่ได้แตกต่างจากมือสมัครเล่นหรอกแต่สิ่งที่ต่างก็คือเขาเชื่อในพลังที่มันยิ่งใหญ่กับตัวเขาเองและเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวในขณะที่มือสมัครเล่นก็เลือกที่จะเชื่อมั่นในอีโก้ของตัวเองต่อไปคีย์เวิร์ดถัดมาของมืออาชีพคือคำว่า simplicity ความเรียบง่ายค่ะชีวิตของเราจะเรียบง่ายขึ้นมากทันทีที่เรา turn pro นะคะเราเริ่มที่จะฟังเสียงเบาๆเสียงเล็กๆนั้นที่อยู่ข้างในตัวเราและสิ่งนี้ก็จะเป็นการวางรากฐานชีวิตของเราให้ใช้ชีวิตโดยเผชิญหน้ากับความกลัวค่ะความเปลี่ยนแปลงนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อเวลาและผู้คนนะคะเวลากินเวลาตื่นเวลานอนของเราจะเปลี่ยนไปกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันจะเปลี่ยนไปผู้คนในชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปคนที่เป็นมืออาชีพเหมือนกันจะดึงดูดเข้ามาหาเรามากขึ้นมันจะค่อยๆปรับไปจนมันกลายมาเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายจริงๆของเราสอดคล้องกับเสียงเรียกร้องภายในใจของสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆสักทีว่าแต่แล้วเราจะเปลี่ยนตัวเราจากมือสมัครเล่นไปเป็นมืออาชีพได้ยังไงกันล่ะขั้นตอนแรกเลยก็คือจะต้องมีสติค่ะเราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนของการเดินทางบนทางสายนี้นะคะและเรากำลังทำอะไรอยู่ขั้นที่2คือยอมรับตัวเองค่ะไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็นอยู่ขั้นตอนที่3คือปล่อยมือค่ะหยุดดิ้นรนแสวงหาการยอมรับจากภายนอกปล่อยตัวเองปลดปล่อยตัวเองจากนิยามของตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่สังคมจะได้ยอมรับปล่อยมือจากสิ่งที่กักขังตัวเองเอาไว้ปล่อยมือจากจินตนาการเหล่านั้นแล้วแค่เป็นตัวของตัวเองยอมรับตัวเองในอย่างที่ตัวเองเป็นค่ะขั้นตอนที่4สำคัญมากๆเลยนะคะนั่นก็คือลงมือทำงานจริงๆของตัวเองสักทีค่ะงานที่เป็นงานจริงๆไม่ใช่ shadow career เป็นนักเขียนก็เขียนเป็นนักแต่งเพลงก็แต่งเพลงขั้นตอนที่5คือรับพมฝีมือฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนถอดอีโก้ของเราออกไปเข้าหางานของเราด้วยความทุ่มเทและอ่อนน้อมฝีมือคือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ขัดเกลาไปตลอดชีวิตปิกัสโซอายุ90ก็ยังวาดรูปอยู่เลยนะคะการเปลี่ยนจากมือสมัครเล่นไปเป็นมืออาชีพมันก็คือวิวัฒนาการของการเติบโตภายในตัวเรานั่นเองค่ะเราจะค่อยๆกลายเป็นตัวเราที่จริงแท้มากขึ้นแล้วฝีมือของเราในการงานนั้นมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับการเติบโตทางจิตวิญญาณนั่นเองก็นี่แหละค่ะ mindset แบบมือสมัครเล่นกับ mindset แบบมืออาชีพนะคะมือสมัครเล่นก็คิด
ทำแล้วก็มีนิสัยแบบมือสมัครเล่นมืออาชีพก็คิดทำแล้วก็มีนิสัยแบบมืออาชีพค่ะนัดอ่านเล่มนี้แล้วก็เจ็บจี๊ดไปหลายๆจุดเลยนะคะแล้วคุณล่ะคะวันนี้1อย่างที่ได้เรียนรู้ไปคืออะไรเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะใกล้สิ้นปีแบบนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทบทวนตัวเองแล้วก็วางแผนเพื่อให้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เป็นปีที่เราเข้าใกล้ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ